วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเทียริสตัวละครของแต่ละสายจะมีตัวไหนในอนาคตบ้างที่อยู่ในเทียร์สูงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเพื่อบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทียริสสำหรับเกม Dragon Traveler เนี่ยมาฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะฮะว่าตัวละครที่เราเล็งไว้ในอนาคตเนี่ยมันจะเก่งไหมมันจะอยู่เทียร์สูงหรือเปล่าสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมเนี่ยก็จะยกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันเพราะว่าผมเองเนี่ยได้ดูเว็บไซต์นี้มาค่อนข้างบ่อยนะครับในเว็บไซต์นี้มันจะค่อนข้างดูง่ายว่าตัวนั้นเก่งทางด้านไหนเก่งทางด้านนู้นด้านนี้นะครับมันสามารถดูได้แบบง่ายๆเข้าใจได้ดีนั่นเองเนาะดังนั้นผมก็จะใช้เว็บไซต์นี้นี่แหละนะครับในการดูเพราะว่าข้อมูลจากที่ผมดูเนี่ยมันค่อนข้างตรงจริงๆมันก็ไม่ได้มีผิดหรอกแต่ละเว็บไซต์ที่ทำออกมามันขึ้นอยู่กับเราแหละว่ามันจะนึกว่าเก่งไหมอะไรแบบเนี้ยคือเขาลองทดสอบดูบางคนก็อาจจะทดสอบแบบไม่เก่งอะไรแบบเนี้ยมันอยู่ที่คนจริงๆอ่ะดังนั้นหลายๆเว็บไซต์เลยอาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับในการจัดด้วยความคิดส่วนตัวเนาะแต่โดยความคิดส่วนตัวในเว็บไซต์เนี้ยเนี่ยใกล้ๆเคียงกับความคิดผมนะครับก็เลยยกในส่วนของเว็บไซต์เนี้ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โหมดตัวแท้งก่อนเลยนะครับสำหรับในตัวแท้งตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของอาเทนาสำหรับตัวละครนี้สามารถที่จะ PVE เก่งแบบเวอร์ได้ระดับ SS เลยแต่ในระหว่าง PVP เนี่ยตัวมันจะอยู่แค่ระดับ A เท่านั้นนะครับคือมันค่อนข้างตรงอยู่นะเพราะว่าอาเทนาเอาไปทำการ PVP เนี่ยโดยการใช้สกิลรวบเป็นจุดหลักของตัวมันนั้นไม่รอดจริงๆนะครับมันเอาไว้สำหรับรวบมอนเนี่ยมากองกันแล้วก็ให้ตัวดาเมจหมู่ในการถมอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นมันเลยเป็นตัวเดียวที่มีสกิลแบบรวบมากองกันได้ก็เลยอยู่ในระดับ PVE SS นั่นเองคุณผู้ชมและก็ตัว EX ตัวแท้งตัวใหม่นะครับก็จะเป็นตัว Prometheus สำหรับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ S เหมือนกับตัวของ Athena เลยนะครับ PVE เนี่ยจะได้ในระดับ S นะฮะทั่วไปและก็การ PVP เนี่ยจะอยู่ในระดับ A แล้วก็จะมีซาโลเมนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับมันเก่งจริงๆตัวละครมันอยู่ในระดับเนี่ย S บวกเลยนะครับ PVP PVE เนี่ยก็ S บวกทั้งคู่นะครับหมายความว่ามันแทบจะสมดุลเลยและก็ตัวซีซ่านะครับก็ PVE ได้ระดับ S ไปและก็ PVP เนี่ยได้ระดับ S บวกแต่ต้องกดด้วยมือนะเวลาเขายิงหรืออันติอะไรมาเป็นระยะไกลเนี่ยมันสามารถป้องกันได้มันก็เก่งนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ปอมเปอยู่ระดับ S บวกนะครับ PVE เนี่ยอยู่ในระดับ S และก็ PVP อยู่ในระดับ S เหมือนกันและต่อมานะครับก็จะเป็นตัวดาวลินเนี่ยอยู่ในระดับ S นะฮะและก็จะมีตัวไฮเดรนนะครับอยู่ในระดับ S ส่วนวูนะครับหรือเซียนวูเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ S เหมือนกันและก็จะมีเฮลเวล A นะครับอนูบิส A แล้วก็เฮอร์เมนนะครับระดับพวกนี้เลยดูเอานะครับ B ดูเอานะครับสามารถอ่านได้เนาะตัวมันไม่สำคัญละเราไม่ค่อยได้เล่นกันละไอตัวพวกเนี้ยก็ไม่ต้องอธิบายมากนะคุณผู้ชมต่อมาของตัวนักบวชนะครับหรือบาทหลวงกันบ้างนะสำหรับสายฮิลนะครับตัวแรกที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวดาวศุกร์หรือก็คือวีนัสนั่นแหละนะครับมันอาจจะแปลพลาดนิดหนึ่งสำหรับการแปลนะสำหรับตัววีนัสเนี่ยอยู่ในเทียร์ระดับ SS ซึ่งเป็นตัวซับที่สูงที่สุดแล้ว PVE นะครับได้ระดับ SS และ PVP ได้ระดับ S นั่นเองคุณผู้ชมและต่อมาก็จะเป็นตัวซับตัวใหม่นะครับระดับ EX แต่มันเขียนว่า UR นะ Hell ตัวนี้นะครับมีเทียร์อยู่ที่ระดับ S และในส่วนของ PVE เนี่ยจะได้ SS และ PVP ก็จะได้ S นั่นเองวิเวียนนะครับอยู่ในระดับ S และ PVE เนี่ยจะได้เป็น S PVP S นะฮะถือว่าดีนะต่อมานะครับก็จะเป็นมอร์กาน่าสำหรับตัวซับนี้มีสปอยในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วตัวนี้นะครับจะอยู่ในระดับ S เหมือนกันเน้นไปที่ PVE เนี่ยจะ SS เลยและก็ในส่วนของ PVP เนี่ยระดับ S นะครับไม่แย่ถือว่าเก่งนะเก่งทั้งคู่เลยเพราะว่าถ้ามันไม่ตกแบบ S ไปได้เนี่ยมันถือว่าเก่งนะฮะถ้ามันตกไป A อะไรแบบเนี้ยมันก็เล่นไม่รอดในโหมดนั้นๆแน่นอนเนาะ
และต่อมานะครับก็จะเป็นตัวชิบิโมสำหรับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ S นะครับ PVE ได้ S และก็ PVP เนี่ยได้ S เหมือนกันนะครับหน้าที่คือมันคงกันเลยนะสำหรับตัวชิบิโมนะคุณผู้ชมและก็เซลซาร์ดนะครับสำหรับตัวนี้อยู่ในตำแหน่ง A บวกนะครับ PVE เนี่ยระดับ S นะครับใช้ได้และในส่วนของ PVP นะครับอยู่ในระดับ A ใช้ไม่ได้นั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัวซับตัวใหม่นะฮะพวกนี้ซึ่งก็สามารถที่จะดูได้นะแต่ว่าไม่อธิบายมากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะในช่วงนี้เนาะและตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูที่ตัวละครระดับ S กันบ้างดีกว่าเพราะว่าในระดับ S เนี่ยต้องเน้นๆให้หน่อยตัวละครหลายตัวละครเลยที่เก่งๆแล้วยังไม่เข้าเนี่ยคุณผู้ชมก็อยากจะได้ข้อมูลแบบลึกๆเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนั่นเองเนาะหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นตัว Hades นะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ S นะครับในการ PVE S และ PVP S นะครับคือเก่งทั้งคู่นะต่อมาก็จะเป็นตัว Hermes สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่ง S เหมือนกัน PVE S นะฮะและ PVP S เหมือนกันแต่ว่าเราต้องดูที่สกิลอีกทีนึงนะไอที่มันเป็นอย่างเงี้ยถ้ามันเล่นลานประลองอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นโนหนึ่งได้เลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ขี่น่าจะคล้ายๆกับเจ็ตสกีอะไปชนแล้วแบบดาเมจแรงมากนะพอชนเสร็จเนี่ยมันไหลต่อเข้าใจไหมแล้วลองนึกภาพถ้าเราเล่นแบบลานประลองเนี่ยเจ้าตัว Hermes เนี่ยตัวเนี้ยมันไปทำการชนนะครับตายชนตายชนตายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับว่าเวลาเนี่ยมันจะไวที่สุดแล้วนั่นเองผมเคยเห็นน้องใน PVP ไหลแบบนั้นนะครับเป็นอะไรที่แบบโหดมากคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัวของซิกูนะครับสำหรับตัวนี้มันมียังไม่มีใช่ไหมก็อยู่ในตำแหน่ง S เหมือนกันนะครับ PVE เนี่ยได้ S และ PVP ก็ Sต่อมานะครับก็จะเป็นตัวลินสำหรับตัวนี้อยู่ในระดับ S นะครับ PVE เล่นได้ S และ PVP S เล่นได้เหมือนกันต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของสเก็ตนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในระดับ S เหมือนกัน PVE S บวกนะครับเก่งมากถ้ามันมีข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นไงคุณผู้ชมแย้งไว้เลยนะครับคุณผู้ชมต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Lilith สำหรับตัวนี้ระดับ S เหมือนกัน PVE S นะฮะและ PVP S นะคุณผู้ชมต่อมาก็จะเป็นตัวทั่วไปนะครับสามารถดูได้นี่มันก็มีเขียนไว้ชัดเจนนะคุณผู้ชมและทีนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันที่สายนักรบบ้างสำหรับตัวสายนักรบนะครับในตัวของ Ares เนี่ยจะอยู่ในระดับ S บวกนะครับและในส่วนของ PVE เนี่ย S บวกและ PVP ก็ S บวกเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าตัว Ares นี่มันโคตรเก่งเลยนะครับจากที่มันโดนปรับไปเนี่ยรู้ได้เลยในส่วนของการเล่นกิจกรรมเมฆกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยคือตัวมันเป็นปัญหาอยู่ตัวเดียวเลยนะเว้ยแล้วคนอ่ะมันเริ่มนิยมปั้นมันเก่งจริงๆอ่ะมันเก่งแบบเวอร์ๆอ่ะณปัจจุบันในตอนนี้เนาะดังนั้นถ้าให้เปรียบเทียบแล้วคือแบบถ้าสายนักรบจริงๆอ่ะไอตัวอันเลสเนี่ยปั้นมาแล้วคุ้มมากอ่ะผมมองว่ามันเล่นง่ายด้วยนั่นเองเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทอนะครับอยู่ในระดับ S นะครับ PVE ได้ S และ PVP เนี่ยได้ S เหมือนกันแล้วก็จะมี Hercules นะครับนี่เป็นเทพตัวที่3นะครับมันไม่ใช่ว่ามีแค่2ตัวนะมีทอแล้วนะครับมีโลกิมันต้องมากกว่านั้นดิโลกิแล้วใช่ไหมแล้วก็มีทอนะครับแล้วก็มี Hercules นะคุณผู้ชม Hercules อยู่ในระดับ S บวกนะครับเก่งเหมือนกัน PVE เนี่ยจะได้เป็น S นะครับและในส่วนของ PVP เนี่ยจะได้เป็น SS เลยนะครับนานๆจะหลุด SS มาสักทีหนึ่งนั่นเองเนาะตัวอื่นผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ในอันนั้นกันหรือเปล่านะครับอย่างพวก Ares อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะอยู่ในตำแหน่งเทพเดียวกันก็ได้แต่ชื่อไม่ค่อยแบบคุ้นๆไงดังนั้นผมก็เลยแบบเอาที่มันชัดๆละกันเนาะแล้วก็ Asmodeus นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่ง S นะครับเก่งเหมือนกัน PVE เนี่ยจะ S บวกและ PVP จะได้ระดับ S นั่นเองชิงหลงก็ S นะครับ PVE S แล้วก็ PVP นะครับจะได้เป็น S บวกเนาะไทฟิงนะครับสำหรับตัวนี้ S เหมือนกันคุณผู้ชมและก็จะมีตัวของฮิโตมินะครับตัวนี้ก็ S และก็ PVP S เหมือนกันเนาะเนี่ยลองดูเอานะฮะคือต่างชาติเขาจะเข้าใจหรือเปล่าถ้าผมไม่พูดนะคุณผู้ชมแล้วมันแปลเป็นภาษาไทยหมดเลยไงผมกลัวผมจะอ่านชื่อไม่ออกภาษาอังกฤษบางตัวผมอ่านไม่ออกถ้าผมเกาไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันต่อมานะครับก็จะอยู่ในหมวดนักยิงเลยตัวแรกจะเป็นตัวอาร์เทมิสนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ย
จะมีระดับอยู่ที่ SS เลยนะครับและ PVE ของเขาเนี่ยอยู่ในระดับ SS และ PVP ก็อยู่ในระดับ SS ซึ่งมันเก่งทุกโหมดเก่งทุกอย่างนะฮะสำหรับตัวนี้ยิ่งปั้นดาวให้มันได้ยิ่งสูงๆเนี่ยเราคุ้มค่าแน่นอนไม่ต้องกลัวเสียดายยังไงก็ใช้ยาวๆนั่นเองต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Apollo ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างตรงเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับได้ระดับ S บวกไปในการ PVE เนี่ยมันสะสมสแต็กได้ก็เลยได้ระดับ SS แต่ว่าระหว่างการแข่งขันกับผู้เล่นน่ะใครมันจะมามัวเก็บสะสมสแต็กนะครับก็เลยอยู่ได้แค่ระดับ A นั่นเองเนาะตรงนะครับผมมองว่าตรงนะและต่อมานะครับก็จะเป็นตัวมิมีสำหรับตัวนี้อยู่ในระดับ SS นะครับและ PVE เนี่ยจะได้เป็นระดับ SS เลยและ PVP ก็ได้ระดับ S นั่นเองคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคือแบบดีนะสายนักยิงของธาตุแสงถือว่าเล่นได้อะไปได้ครบคันคล้ายๆกับตัวของอพอลโลเลยนั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวของจริงนะครับตัวนี้ก็ได้เป็น S บวกนะสำหรับตัวจริงเนี่ยในการ PVE เนี่ยจะได้เป็นระดับ SS เลยและในระดับการ PVP เนี่ยจะได้แค่ A เท่านั้นก็จริงนะครับเพราะว่ามัน PVP เนี่ยแทบจะเล่นยากนะครับกว่าจะได้ยิงเขาตายแต่ละตัวเนี่ยมันจะตายกันหมดก่อนนะครับผมเล่นแล้วคือลองเอาดวลกับทีม e f r i t ที่อัดแน่นๆน่ะยังไงก็ค่อนข้างแบททางค่อนข้างสูงนะสำหรับตัวจริงเด้อถึงเราจะถึกถึงทีมเราจะถึกขนาดไหนอะมันก็ดูเล่นยากอยู่ดีนะฮะมันเก่งเป็นโหมดในการตีบอสตีอะไรจริงๆนะสำหรับตัวจริงเนาะต่อมาก็จะเป็นนิงโรสนะครับอยู่ในระดับ S นะฮะ PVE เนี่ยได้ S และ PVP ได้ S นั่นเองต่อมาฮิมิโกะนะครับตัวนี้ได้ S และก็ได้ S ผมเองก็คิดว่ามันต้องเก่งแต่ทำไมมันถึงไม่เก่งวะแต่เซิร์ฟเวอร์นอกก็มีปั้นกันแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับปั้นช่วงแรกๆเข้าใจไหมคือแบบอยู่ดีๆก็ไม่ได้เก่งหวือหวาเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวพวกนี้เลยนะคุณผู้ชมและสายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสายนักเวทสำหรับสายนักเวทเนี่ยตัวแรกเลยนะครับโบรกิเนี่ยจะอยู่ในระดับ SS นะครับในการ PVE จะได้ S นะครับและ PVP เนี่ยน้องโกงมากในร่างเงาของน้องเนี่ยเลยได้ระดับ SS ไปนั่นเองเนาะคุณผู้ชมต่อมานะครับระดับ SS เหมือนเดิมเลยโพไซดอนนะครับอยู่ในระดับที่เก่งมันยังใช้ได้นะปัจจุบันเลยตัวละครมัน PVE ได้ระดับ S นะครับและ PVP เนี่ยก็ได้ระดับ SS นั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่าสกิลเบื้องต้นมันดีทุกอย่างในการดวลกันขาดน้องไม่ได้น้องสามารถที่จะปล่อย CC ช่วงต้นเกมได้และน้องเนี่ยยังสามารถมีแช่แข็งเป็นอมตะได้ด้วยนั่นเองเนาะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของซุดสำหรับตัวนี้เนี่ย SS ไปนะครับอย่างเต็มใจนะเพราะว่า PVE เนี่ยผมมองจากสกิลแล้วยังไงก็เก่งแน่นอนก็เลยได้ระดับ SS ไปส่วน PVP นะครับก็เก่งเหมือนเดิมเลยก็เลยได้ระดับ SS ไปคือมันจะต้องมีโรเลกันบ้างแหละเชื่อผมสิคือแบบมาดูเทียร์แบบนี้แล้วมันต้องโรเลกันบ้างแหละเชื่อนะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทาร์ลอตที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้อยู่ในระดับ SS นะครับตัวน้องเนี่ย PVE นะฮะจะได้เป็น SS เลยและในส่วนของ PVP เนี่ยก็จะได้เป็น SS เหมือนกันนั่นเองเนาะและตัวต่อมานะครับที่มีสปอยในเซิร์ฟเวอร์ไทยมาแล้วและก็ได้เห็นรูปแบบสปอยไปเบื้องต้นบ้างแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวทามโมะนะฮะสำหรับตัวนี้อยู่ในระดับ SS นะครับ PVE SS และ PVP เนี่ยก็ระดับ SS เหมือนกันนั่นเองกลาเบียลอยู่ในระดับ S นะครับและก็ตัวคัตซัตเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ S ทงไฟนะครับระดับ S ตัวที่ไหนที่หลุดบ้างละเนี่ยคือแบบตัวอีฟริตกลายไปอยู่ A แล้วนะครับแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ใช่มันใช้ไม่ได้เด้อคือมันอาจจะมีตัวอื่นที่มาแล้วมันเก่งเวอร์เกินไปกว่าที่สายมันเนี่ยจะไปเปรียบเทียบกับเขาได้ก็เลยต้องมาอยู่ในระดับล่างๆแทนอะไรแบบนี้นี่เองเนาะชิงหลงนะครับก็ยังคงเล่นได้นะปัจจุบันนะอยู่ในระดับ S เนี่ยที่ไม่ได้ตกเมตาอะไรแต่อย่างใดยังคงเล่นได้อยู่และยังคงเก่งอยู่ทั้ง2โหมดนั่นเองเนาะลองดูนะฮะตัวไหนที่มันยังคงใช้ได้นะปัจจุบันบ้างนี่นะครับก็จะมีตัวพวกนี้ที่ยังไม่ได้เข้าค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ตัวสายนักฆ่าเนี่ยมันเหมือนลูกเมนน้อยยังไงก็ไม่รู้มากี่ตัวเนี่ยจะให้เก่งแบบเวอร์เลยไม่มีนะครับมันก็แบบพอมาช่วยเติมให้ทีมนั้นสมบูรณ์แบบได้บาดร้วงนะครับก็จะมีตัวของวีนัสนี่แหละตัวเดียวเลยนะครับที่อยู่ในระดับ SS ซึ่งมันเก่งจริงๆนะครับจากสกิลมันเบื้องต้นเนาะเนี่ยก็ลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีตัวแท้งนะครับสามารถดูได้คือมันก็จะมีตัวเก่งๆอยู่แค่3ตัวนี้นี่แหละนะครับพวกซีซ่าอะไรที่ยังคงใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมแบบระดับสูงเลยดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับเทียร์ตัวละครนะครับมาให้ดูกันแบบของปากของคอเพราะว่ามันยังมีตัวที่ไม่เข้าอีกเยอะแต่เราก็สามารถรู้ได้เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสรุปจากไต้หวันนะครับที่เขามีการใช้กันหรือเทสกันเนี่ยมาแล้วว่าในตัวมันจะต้องอยู่ในระดับนี้อะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม